บ่จำเป็นหลักฐานค่ามืออยู่เสียใจเด้หมู่บ่เชื่อใจออกไปแมนออกไปจากหมู่บ้านนี่เดี๋ยวนี้ไล่กันคักแน่ปานลูกบ่มีพ่อมีแม่เป็นหยังคือรู้สึกแบบนี้วะต้องดีใจจับโจรลักกางเกงในได้แต่บ่น่าเชื่อเลยว่าบักไทเกลือสิเป็นโจรลักกางเกงในบุญหลายหูข้าวล่ะบ่เรื่องหยังอีแม่คนแห่งอารมณ์เสียอยู่โจรลักกางเกงในนั่นเด้ถูกจับได้เมื่อกี้นี่รู้บ่